อะไรเล่นเล่นเหยียบตีนคนเจ็บไปไปไปเดี๋ยวนี้เจ็บไปอะไรน้ำนะเออเออเอ้ยกวนกูไม่ได้นะกูก็ต้องกวนมาเลยเฮ้ยช่วงนี้ออกไปใช้ประเดี๋ยวยัดโควิด19จ้าอยู่แต่ในเฮียนฮ้อนกับฮ้อนเปิดพัดลมหายพร้อมเอ้ยเป็นหนาวเห็นเอากัดประเดี๋ยวมั้งเอากันแม่กัดประเดี๋ยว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 โอ้ยเอ้ยว่าได้ไปแล้ว